ท่านนายกไม่อยู่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์น้องใบสสเชียงใหม่ของพรรคเพื่อไทยค่ะคนไทยให้จมอยู่ในกองทุกข์คุณจุลพันธ์เนี่ยบอกว่า8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็น8 ปีแห่งการทำลายชีวิตคนไทย8 ปีของมหาวิกฤตMinced pork soup with vegetable.เมื่อกี้นิ้นไปทำงานกับแบรนด์ Adidas มานะคะก็ถ่ายแบบเสร็จแล้วใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะถ่ายแบบปุ๊บเสร็จเลยเพราะว่าเราสวยด้วยแหละตอนนี้นะคะกำลัง on the way ไปดูเซตโฟโต้ชูตของน้องเนิร์สแบรนด์ Envy Nasty นะคะก็เอาใจช่วยนางหน่อยนะคะทุกครั้งที่เวลาเพื่อนมีโฟโต้ชูตอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะชอบไปแบบซัพพอร์ตกันละกันช่วยเหลือกันละกันเนาะเผื่อเหลือเผื่อขาดก็จะได้ช่วยกันได้นะคะแต่งตัวแบรนด์ของนางมาด้วยนะคะเผื่อว่าเราจะได้มีโอกาสเป็นนางแบบด้วยไปค่ะ Tell you this, if baby wants sit, she can sit. If baby says lit, it's lit. Got your bank account and I cute. If she said it loud, it's the truth. If baby wanna ride, she can ride. ปวดหลังซิกเนเจอร์ของมึงนั่นแหละเดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวปวดหลัง เกินครึ่งวันแล้วปวดหลังแล้วจะสบายเกินไปแล้วนะเริ่มเลยแบบใหม่แบบแหวกหลัง Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Mile high, run that shit back, bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Mile high, fuck up first class, I'm a pilot. Put it in perspective, bitch, I got everything I wanted and some extra. I am not the type of turning into a detective. Got two on my own. นะครับที่ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นมาบานปลายแบบนี้จะขอตรวจสอบข้อที่รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็จะได้ดำเนินการพิจารณาตัดสินใจดำเนินการต่อไปครับท่านผู้ชมแล้วดูที่คอเด็กไม่ใช่ห้อยนะคือเอาแม็กยัดติดเลยค่ะคือจะกลัวเด็กถอดแล้วกลับบ้านหรือยังไงทุกคนวิเสียงดิฉันหายไปไหนทุกครั้งที่ตื่นเช้าเราจะชอบดูแบบเรื่องเล่าเช้านี้เป็นรายการทีวีช่องเดียวที่เราดูเพราะว่าเราติดดูคุณสรยุทธมาตั้งแต่เด็กแล้วเมื่อกี้มันมีข่าวว่ามีครูเอากระดาษแม็กเย็บกับเสื้อเด็กเพื่อให้บอกว่าพรุ่งนี้เด็กจะต้องใส่ชุดลายดอกใส่ชุดไทยหรืออะไรประมาณนี้เป็นป้ายใหญ่ๆแม็กเย็บติดเสื้อนะคะก็เลยกลายเป็นแบบข้อวิจารณ์ว่ามันใช่สิ่งที่เหมาะสมไหมที่คุณครูจะทำแบบนี้มันมีวิธีเตือนหรือเขียนเป็นจดหมายยัดใส่กระเป๋าหรืออะไรไหมคุณครูทำเกินเหตุเกินไปหรือเปล่านี่นินแอนตี้มากๆเพราะว่านินเคยเป็นคุณครูมาก่อนเพราะฉะนั้นเราจะระมัดระวังมากเรื่องสิทธิส่วนบุคคลของเด็กผู้บริหารของโรงเรียนนินสมัยก่อนก็คือคุณพ่อคุณแม่นินเองเป็นผู้บริหารนะคะเขาสตริกมากๆว่าห้ามท
ละเมิดสิทธิร่างกายบนตัวเด็กเลยแม้กระทั่งเวลาทำโทษเด็กก็ไม่มีการตีหรือทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นนะคะจะใช้วิธีการทำโทษเป็นอย่างอื่นแม้กระทั่งทำโทษให้เก็บขยะหรือเก็บกระดาษหรือไปล้างห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็ไม่ทำเพราะเป็นการปลูกฝังความคิดที่ไม่ดีกับการทำความสะอาดแล้วเอามาคอมแพร์กับการทำโทษเด็กทำให้เด็กอาจจะเกลียดการทำความสะอาดไปเลยเราแบบโอ้โหคิดเยอะมากนะคะเกี่ยวกับเด็กเพราะว่าเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเด็กมากๆก็นั่นแหละใครเป็นคุณครูที่ดูวอล์กเราอยู่หรือเป็นพ่อแม่ที่กำลังเลี้ยงเด็กอยู่แล้วก็ฝากตรงนี้ไว้นิดนึงว่าการจะทำอะไรเกี่ยวกับเด็กอ่ะมันส่งผลไปในอนาคตได้นะคะอุ้ยเหมือนดิฉันเป็นนักวิชาการนะทุกคนดิฉันพูดเวอร์มากเอากลับเข้าสู่เรื่องไร้สาระคือเสียงหายไม่เข้าใจช่วงนี้ วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องเตรียมตัวแพ็คของทุกอย่างเพราะพรุ่งนี้เราจะบินไปประเทศอังกฤษแล้วจะบอกว่าเราเว่นเวอร์เรื่องประเทศอังกฤษกันมาสักพักแล้วใช่ไหมทุกคนตั้งแต่ปีที่แล้วที่นินพยายามขอวีซ่าแต่ขอวีซ่าไม่ผ่านก็เลยชวดทริปของปีที่แล้วไปปีนี้นินทำวีซ่าได้แล้วทุกอย่างผ่านเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็แบบกลัวมากกลัวว่าพาสปอร์ตเป็นจะหายรีบเอามาวางไว้เลยนะคะทำวีซ่าเรียบร้อยซื้อตั๋วเรียบร้อยเหลือแต่เก็บกระเป๋าและเอาตัวโยนขึ้นไปในเครื่องบินนะคะตอนนี้นินก็จริงๆควรจะเก็บกระเป๋าไว้แน่นๆนะคะเราจะได้ไม่รีบมาก เอาล่ะขอดูข่าวสรยุทธ์ต่อแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะแบบมาแพ็คกระเป๋าด้วยกันแล้วกันเนาะวันนี้เมื่อกี้ไปตลาดหน้าคอนโดมานะคะก็เลยซื้อกระเพาะปลามากินน่ากินมากโรยน้ำพริกแม่เข้าไปด้วยนะคะไม่ได้ว้าวมากแต่ว่าก็ไม่ได้แย่กุยช่ายทอดเราชอบกินขนมกุยช่ายมากอย่างที่บอกนะคะว่าถ้ามื้ออาหารไหนไม่มีสีเขียวๆจะรู้สึกกินข้าวไม่อร่อยก็เลยไปเอาแตงกวามากินแกมเพิ่มนะคะเก็บกระเป๋าไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะส่วนหนึ่งก็เลยไม่ได้มีแบบเวอร์ชั่นแบบแพ็คไปอะไรไปอธิบายไปนะคะเอาเป็นว่าปุ๊บเปิดภาพมาก็คือนินใส่ของบางอย่างแล้วแต่ก็ยังเหลือของบางอย่างอีกเช่นกันกระเป๋านะคะนินใช้ของยี่ห้อ Move 49นะคะซึ่งจริงๆนินเคยทำรีวิวลงไปใน IG แล้วเรียบร้อยนี้ 3,600 บาทคุณภาพดีวัสดุดีแต่ไม่รู้แบบจะคงทนต่อการกระแทกอะไรใดๆไหมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันในทริปนะคะนี่นะคะก็จะเป็นฝาเปิดปิดแบบนี้ดีมากชอบที่มันเป็นฝาหน้าแล้วเวลาเรากางกระเป๋าเราจะได้ไม่ต้องแบบกางจากครึ่งตรงกลางแล้วมันเปลืองพื้นที่แต่วิธีการจัดกระเป๋าของนินเนี่ยนินก็จะเอาใส่กระเป๋าอันเขาเรียกอะไรวะกระเป๋าจัดระเบียบซึ่งหาสั่งซื้อได้ตาม Shopee Lazada อะไรพวกเนี้ยก็เซิร์ชเลยกระเป๋าจัดระเบียบแล้วอย่างเงี้ยเวลาเราหยิบของออกมาเราจะได้หยิบออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เปิดรูดซิปปุ๊บนินก็จะแยกไปว่าอันนี้คือชุดชั้นในอันนั้นคือเดรสอันนี้คือเสื้อนะคะแต่ว่านินจะบอกว่ากระเป๋าจัดระเบียบนินตั้งแต่ย้ายคอนโดมาแล้วก็บวกกับนินไม่ได้เดินทางนานเพราะฉะนั้นนินหาไม่เจออยู่เท่านี้นะคะก็เลยใส่พวกกางเกงอะไรไม่พอพวกกางเกงยีนกางเกงขายาวอะไรทั่วไปนินก็จะม้วนๆเอานะคะนอกนั้นเดรสเสื้อผ้าตัวเล็กตัวน้อยนินจัดยัดใส่กระเป๋าจัดระเบียบหมดเลยนะคะนินชอบที่เขามีช่องแยกอันเนี้ยเล็กๆน้อยๆแล้วก็พอเราปิดอย่างเงี้ยรูดซิปก็สามารถเป็นชั้นแบ่งวางเพิ่มได้อีกชั้นหนึ่งอาจจะแบบเอารองเท้ามาวางหรืออะไรเงี้ยคือยังได้นะคะแบบบอกเลยว่ายุ่งมากจริงๆเดี๋ยวตอนกลางคืน1 ทุ่มครึ่งก็จะมีไปไลฟ์สดกับน้องเนยนะคะทีนี้สิ่งที่ดิฉันจะพกขึ้นเครื่องนะคะก็นินจะมีกระเป๋าแบ็คแพ็ค1 ใบซึ่งดิฉันก็เพิ่งไปสอยมาวันนี้เลยอย่างที่บอกว่าไม่ได้เดินทางนานแล้วพออุปกรณ์เดินทางต่างๆบริจาคให้คนอื่นไปหมดพอจะกลับมาเดินทางจริงๆกับไม่มีของตัวเองใช้ก็เลยต้องไปซื้อใหม่หมดเลยกระเป๋าเป้ใบนี้นะคะของแบรนด์ Lip Curl ราคาเต็มอยู่ที่ 2,400 กว่าบาทดิฉันได้มาในราคา700 บาท
ประเสริฐสีมากๆเพราะ1ชีเซลล์ 50% อยู่ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะสาขาอื่นดิฉันไม่ทราบนะคะแล้วก็นินใช้พอยต์ลดราคาเพิ่มอีก500 บาทจากบัตรเดวันการ์ดก็เลยได้มาเหลือราคา700 บาทเลิศที่สุดช่องด้านในก็คือกว้างพอควรมีช่องหลังอีก1ช่องใส่ของจิกแบบต้องการหยิบง่ายๆล้วงๆตรงนี้ก็ได้อีกช่องลึกด้วยดูสิสุดแขนเลยนะคะแล้วก็ช่องข้างหน้านินชอบมากคุณสามารถแบบปึ๊บเปิดออกมาแล้วก็ดึงกระเป๋านี้ออกมาเลยก็ได้นะคะอันนี้เป็นฟีลแบบด้วยความที่ลิปเคิร์ลอ่ะเขาเป็นแบรนด์ Beach Wear ใช่ไหมเขาก็จะทำคำนึงถึงคนที่เล่นกีฬาทางน้ำอะไรเงี้ยฉันจะออกมาไงชีคนนี้ช่องชีข้างหน้าเนี่ยสามารถใส่เสื้อผ้าเปียกได้นะคะอยากเสื้อผ้าเปียกไปสมมติไปว่ายน้ำไปบีชอะไรเงี้ยแล้วเสื้อผ้าเปียกหาถุงพลาสติกไม่มีก็เนี่ยยัดใส่ช่องข้างหน้าได้เลยนะคะก็ถือว่าเฮ้ยคุ้มมากได้มาในราคา700แฮปปี้มากๆนะคะซึ่งกระเป๋าเป้นินจะสะพายติดตัวขึ้นเครื่องใส่พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะเพราะว่านินไม่ไว้ใจสนามบินอังกฤษเลยได้ข่าวเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเยอะมากว่ากระเป๋าหายบ้างกระเป๋าดีเลย์บ้างหวังว่าห่วงจะไม่มาออกที่ฉันนะคะเอาเป็นว่าของมีค่าอะไรใดๆดิฉันจะเอาใส่เป้สะพายขึ้นเครื่องนะคะหมดแล้วทุกคนแล้วก็นินไปได้สิ่งนี้มาจากมูใจนั่นแหละจริงๆเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบมีอีหมอนรองคอเยอะมากจริงๆแบบซื้อเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายไปเรื่อยแล้วก็พอโควิดมานี่ก็แบบบริจาคโยนทิ้งไปให้หมดรำคาญลูกตานะคะก็เลยไปซื้อใหม่อันนี้รู้สึกจะ500นิดๆนะคะของมูจิจะให้ดูว่าชอบที่เขามีหมวกฮูดเพราะว่าเราเป็นคนขี้หนาวไงเวลานอนบนเครื่องบินก็จะแบบชอบนอนติดนอนคุมโปงอ่ะถ้าแบบสายการบินไหนแจกผ้าห่มปุ๊บอินินก็คือนอนคุมโปงนะคะก็สามารถใส่ชีเป็นหมอนรองคออย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ปึ๊บไม่สูงสิงกับใครปิดตาแล้วก็นอนไปได้เลยชอบมากความนุ่มก็คือดีนะคะแต่ว่าหัวสิวขึ้นมากเพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่เดี๋ยวดิฉันจะซักแล้วก็ตากเลยแล้วกันจะได้แห้งทันพรุ่งนี้นะคะพอดซักง่ายก็แค่แบบปึ๊บเอาน้องโฟมนี้ออกมาแล้วก็เอาชีคนนี้ไปซักว่าแล้วก็ไปซักเลยดีกว่าเป็นพวกแอ็กเซสซอรี่นะคะวาลิเชนวาลิใจเครื่องประดับที่ดิฉันใส่อยู่ใส่อยู่แบรนด์เดียวเริ่มเลยแว่นตาแว่นใจเอาอะไรไปบ้างอันนี้มันชอบตลกอะเวลาเน้นใส่แว่นนั้นเนี่ยก็จะเก๋คนนี้ก็คือหน้าแว่นกว้างมากคือสวยแต่ว่าใส่ทีก็คือหลุดจมูกฮักชีเล็กโซล่าสีขาวเข้าลูกเข้าหน้าฉันที่สุดเปรี้ยวเก๋ชบเฉียบ1ชาแนลคนนี้ใส่ดีมากคือ2อันนี้กันแดดกันอะไรดีที่สุดคือชาวบ้านคนอื่นเขาอะไปเที่ยวหรือไปเดินทางเขาก็คงเอาไปอย่างละ1ส่วนอีนินก็คือเบิ้ลไปพาด้าคนนี้ต้องมาเปรี้ยว3แล้วนะทุกคนทุกอย่างเอ็กซ์ตร้าแล้วก็จริงๆคนนี้ก็ชอบอ่ะเนี่ยอีนิกอะต้องทำใจหน่อยนะว่ามีแฟนเป็นแบบ1เป็นชนีชอบแต่งตัวก็ว่าน่ารำคาญแล้วนะ2นั่นเป็นบล็อกเกอร์อีกพัดความแตกแตนเข้าไปอีกและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือคุณคนนี้โอเคลคือเลนส์โอเคลเนี่ยเราเคยรีวิวไปบ่อยมากว่าเป็นแว่นที่เหมาะกับการทำกิจกรรมทางแจ้งมากถึงมากที่สุดนะคะเพราะว่ากันแดดได้แบบ 100% จริงๆแล้วก็สายแบบพวกแอคทิวิตี้กลางแจ้งเขาจะใช้เป็นตัวนี้กันนินก็จะเอาไปนะคะเพราะว่าเราจะมีการแบบไปบีชไปอะไรแล้วก็ตอนนี้อังกฤษแดดแรงมากนะคะแบบอากาศเกือบจะแตะ40เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าเราก็จะเป็นซัมเมอร์จริงๆปึ๊บโอเคสรุปเอาแว่นไป4 อัน
ในส่วนของรองเท้านะคะนิงก็จะเอาใส่เป็นแบบถุงผ้าแบบนี้แตะคู่หนึ่งรองเท้าสำหรับออกกำลังกายคู่หนึ่งนะคะแล้วก็ใส่ผ้าใบขึ้นเครื่องอีกคู่หนึ่งเพราะว่าที่เอารองเท้าออกกำลังกายไปเพราะว่าชีนิกจะพาฉันไปวิ่งไปเดินอะไรอะเทรคกิ้งต่างๆนะคะก็เผื่อไว้ตอนเนี้ยนินรู้สึกว่าทุกอย่างมันหนักไปหมดนินเลยจะขอรีเช็คของอีกสักรอบหนึ่งว่าแบบมีอะไรที่ไม่จำเป็นจะได้เอาออกนะคะนินจะเอาของฝากที่บ้านนิกนะคะยัดใส่ข้างล่างไว้ก่อนเปลี่ยนใจเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพักที่ลอนดอนก่อน3 คืนเพราะฉะนั้นสิ่งของเหล่านี้เรายังไม่จำเป็นต้องให้นะคะจะได้ไม่ต้องหยิบเข้าหยิบออกก็เอาชีไว้ชั้นล่างสุดค่ะแล้วจากนั้นเราก็ค่อยเอาเสื้อผ้าเราถมลงไป I like my coffee black, wife too. Don't turn this to no controversy, it's my boo. I can make $250,000 off a haiku, and I can make another quarter off it ×2. If it's money on the table, I'll be on it like Bobby or Epic. You peep the aesthetic, it's hard to forget it. I hear you talking, but you're hardly right. I'm the voice of your prototype. Summertime and NY.